วันฝรั่งกินไปแล้วชั่วโมงเดียวจาก6 โมงไป7 โมงได้200 ใบวางเป็นไงวางเอาละคนเดียวเลยไม่แบ่งให้ใครเลยซื้อมารถหอมแล้วไม่เอาไม่ได้วันนี้นี่มันเกี่ยวยังไงจะรู้กับตัวนี้ถูกไหมแต่ตาต้นลูกแบบไหนของเกลือนี้ก็ได้ลูกขายดีไหม
ถุงไฟแดงเยอะอย่างเดียวนะครับ โอเค